ก้มอายไม่น้ำตาน้องรินไหลฟังเสียงนกสะกิดใจคือน้ำอายผู้แฟนเก่าน้ำตาย้อยต่อชายพอฟังเสียงนกฮ้องคือมันฟ้องบอกเข้าใจนะชายนาโหระดกนกฮ้องเข้าตำนองอายตัวเก่งมาคมเหงกว่าอายลงยินให้ได้ข่าวมาสัญญาอายบ่แน่ถือตัวแง่กับแลกให้ปล่อยแต่งงานนี้ไปบ่เบิ่งใจกันพ่อน้องอายมาลอยไกลข้างไปนอนพังกับคนอื่นคนทางน้องสร้างไว้จะมาให้ผู้อื่นเที่ยวน้อชายน้องใจพอเมื่อได้ยินเสียงนกบอกพยายามเตือนหัวใจอายเคยจะสู่ขอวิวาก่อนเข้าพรรษาหน้าฝนปีกลางบัดนี้อายมาแปรผันไปขอแต่งงานกับผู้สาวบ้านไกลรับก็เชิญก้มหน้าน้ำตาไหลน้ำใจของอายช่างคล้ายกับเสียงนกคือสองแก้มเดี๋ยวไปแก้มมันอายแต่งจากข้าวเด็กยานจะเสมือลมคมเจ้าเสผ้าควันเหลือใจเด้ชายผมนั่นนี้ไกลบ้านสนเก่งหน้าอยู่เอาอังมีคนแง่หลอกค่ะก็ยังพ่อนกโคแซแล้วนางแต่งปันสั่งกระถิ่นแห่บ่ได้แห่เขานั้นผู้บ่สั่งสั่งมาได้ดอกแห่ไปน้อชายน้อพอดีชาตินี้บุญน้อยต้องขอปล่อยไปตา